เรามีทริปไปเที่ยวกันนะคะ2 วัน1 คืนจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะหรือที่เรียกว่าโคราชวันนี้เราจะไปเขาใหญ่กันแต่จุดหมายปลายทางของเรานั้นที่เที่ยวนั้นเรายังไม่มีเลยเนาะเราจะไปแบบไร้จุดหมายเจอตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเจอกันค่ะอันนี้คือที่เที่ยวที่แรกของเรานะคะก็จะเป็นกังหันลมที่เขื่อนลำตะคองนะคะอำเภอสีคิ้วนี่บรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้ที่นี่ก็คือบ่อน้ำผุดนะคะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติวันนี้ก็จะมีคนค่อนข้างเยอะที่มาเล่นกันนะคะกิจกรรมที่นี่ก็มีเล่นน้ำนะคะที่บ่อน้ำผุดอันนี้แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการพายเรือคายักด้วยนี่ก็จะประมาณธรรมชาติมากอากาศดีลมลื่นเย็นสบาย
วันนี้ก็จะเป็นทริปพามาแวะดูชมธรรมชาติที่เขาใหญ่กันนะคะตอนนี้อยู่ที่น้ำตกเหวสุวรรณนั่นเองเดี๋ยวเราพาไปชมธรรมชาติกันว่าจะสวยงามขนาดไหนตามเจอกันจบกันไปแล้วนะคะกับทริป2 วัน 1 คืนกับที่โคราชนะคะเที่ยวกันแบบเที่ยวไปเรื่อยกันเลยไม่มีจุดหมายเนาะแวะไปตามทางเรื่อยๆแล้วมาจบกันที่จากโคราชเขาใหญ่นครนายกนะคะแล้วก็กำลังมุ่งหน้ากับกรุงเทพกันนะคะต่อไปในทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงฝากติดตามกัน EP หน้านะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ